iPhotoshop DIY วันนี้พบกับโคมไฟเพดานอัจฉริยะจาก Semi Smart ครับซึ่งมีให้เลือกใช้ทั้งแบบ Wi-Fi และ Zigbee ตัวบอดี้มีให้เลือก2สีครับก็คือสีขาวแล้วก็สีดำที่ผมเลือกมาในวันนี้นะครับเป็นเวอร์ชัน Zigbee สีขาวครับรองรับการทำงานร่วมกับ Google Assistant Amazon Alexa ควบคุมการทำงานผ่านแอปพลิเคชัน Tuya Smart หรือว่า Smart Life ครับรองรับ Apple HomeKit ครับเมื่อใช้งานร่วมกับ Semi Smart HomeKit Zigbee Hub สามารถปรับสีได้ถึง16ล้านสีมีรูปแบบให้เลือกใช้งานเข้ากับสถานการณ์ต่างๆตั้งเวลาใช้งานได้ครับสามารถปรับความสว่างได้ตามต้องการตัวโคมเป็นทรงกลมครับขนาดวัดตามเส้นผ่านศูนย์กลางอยู่ที่32เซนติเมตรครับหนา4เซนติเมตรแรงดันไฟฟ้าใช้งานตั้งแต่85จนถึง265โวลต์ครับใช้พลังงานไฟฟ้าที่24วัตต์ความสว่างสูงสุด1920ลูเมนอุณหภูมิของสีครับตั้งแต่2,700ถึง6,500เคลวินอายุการใช้งานเฉลี่ยประมาณ 30,000 ชั่วโมงครับการเชื่อมต่อไร้สายด้วยสัญญาณ Zigbeeอุณหภูมิในการใช้งานตั้งแต่-25องศาจนถึง45องศาเซลเซียสครับตรงนี้มีความสำคัญนะครับเพราะว่าจะมีผลต่ออายุการใช้งานออกแบบมาให้มีความสามารถในการกันฝุ่นกันแมลงครับแล้วก็กันน้ำในระดับ IP54 นี่ก็เป็นอุปกรณ์ทั้งหมดที่มีมาให้ในกล่องนะครับก็จะมีชุดสกรูแล้วก็ปุ๊กสำหรับยึดตัวโคมนะครับแล้วก็มีคู่มือมาให้ครับด้านหลังของตัวโคมนะครับก็จะมีขายึดมาให้ครับพร้อมกับสายไฟแบบนี้นะครับ2เส้นลายกับนิวตันแล้วก็มีคอนเนคเตอร์เพื่อเชื่อมต่อเข้ากับตัวโคมครับส่วนของขายึดนี่เราสามารถถอดออกได้ครับในส่วนนี้นะครับใช้การสไลด์ออกแต่ว่าก่อนที่เราจะสไลด์เนี่ยให้ดูตรงนี้ครับจะมีสลักล็อกไว้อยู่ดังนั้นก่อนที่เราจะสไลด์ออกให้เรายกขายึดออกมาแบบนี้ครับแล้วก็ค่อยดึงออกนะครับยกนิดหนึ่งแล้วก็สไลด์ออกแบบนี้ครับก็จะมีเป็นคอนเนคเตอร์แบบนี้ครับเชื่อมต่อกับสายไฟอยู่ก็จะเชื่อมต่อเข้ากับคอนเนคเตอร์ที่ตัวโคมนะครับเป็นไฟเลี้ยงให้กับตัวโคมนั่นเองครับเวลาใส่กลับนะครับเราก็สไลด์กลับเข้าไปส่วนรูทั้งสองนี่ก็เอาไว้ยึดสกรูเวลาเราติดตั้งกับเพดานนะครับการเชื่อมต่อกับแอป Smart Life ครับเนื่องจากว่าตัวโคมเป็นเวอร์ชัน Zigbee เราจึงจำเป็นต้องมี Zigbee Hub ต่อใช้งานอยู่ด้วยนะครับที่ผมใช้อยู่เป็นของ Semi Smart HomeKit Zigbee Hub ซึ่งก็จะทำให้สามารถนำไปใช้งานร่วมกับ Apple HomeKit ได้นั่นเองครับอันดับแรกเราต่อไฟให้กับตัวโคมก่อนนะครับเพื่อนๆจะต่อตรงเข้าโคมแบบนี้เลยก็ได้นะครับหรือว่าจะผ่านสวิตช์ก็ได้ก็แล้วแต่วิธีการนำไปติดตั้งนะครับจากนั้นนะครับที่ตัวแอปพลิเคชันนะครับเราก็เชื่อมต่อได้ง่ายๆนะครับโดยที่เราไม่ต้องไปทำอะไรกับตัวฮับเลยก็ได้นะครับเพราะว่าเราสามารถจับคู่หรือว่าแพร์อุปกรณ์เข้ากับแอปได้ผ่านทางบลูทูธของมือถือเรานะครับเมื่อทุกอย่างพร้อมแล้วนะครับเราก็จ่ายไฟให้กับตัวโคมครับตัวโคมก็จะเข้าสู่โหมด Pairing โดยอัตโนมัตินะครับก็ให้สังเกตไฟจะกระพริบแบบช้าๆแบบนี้นะครับแล้วก็ที่ตัวแอปนะครับเราก็แตะที่เครื่องหมายบวกแตะที่ Add Device จากนั้นก็ไม่ต้องทำอะไรครับรอจนกว่าแอปจะค้นหาอุปกรณ์เจอนะครับตอนนี้สังเกตว่าไฟหยุดกระพริบแล้วนะครับที่แอปพลิเคชันก็จะมีเด้งเตือนขึ้นมาว่าตอนนี้ตรวจพบอุปกรณ์นะครับเราก็แตะที่แอดก็จะโชว์อุปกรณ์ขึ้นมานะครับ Zigbee Ceiling Light แตะที่เครื่องหมายบวกแตะเสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยครับตอนนี้เราก็สามารถแอดตัวโคมเข้ากับแอปพลิเคชัน Smart Light เรียบร้อยแล้วครับเรามาดูฟังก์ชันต่างๆของตัวโคมกันนะครับก็เริ่มจากเมนูแรกเลยครับที่เราเห็นอยู่ตอนนี้เป็นเมนู Dimmer นะครับที่เราเข้ามาตอนแรกเนี่ยซ้ายสุดก็จะเป็น On Off นะครับก็คือเปิดปิดโคมนั่นเองผมจะหงายโคมขึ้นมานะครับมันก็อาจจะสว่างนิดหน่อยนะครับเวลาเข้ากล้องเนี่ยคือในส่วนของเมนู Dimmer เนี่ยก็จะมีแบ่งเป็นโหมดที่เป็นแสงขาวหรือว่า Cool Light กับ Warm Light นะครับแถบด้านบนก็คือปรับเรื่องของความสว่างนี่ครับแล้วก็ถ้าเราเลื่อนหน้าจออีกโหมดหนึ่งก็คือโหมดของแสงที่เป็นสี RGB ครับก็จะมีด้านบนเป็นแม่สีต่างๆแบบนี้หรือเราจะเลือกคลึงได้เลย16ล้านสีนะครับก็เราก็ผสมเอาเองได้เลยแบบนี้นะครับประมาณนี้นะครับ2หมวดหลักๆถัดไปครับเป็นเมนูซีนนะครับก็คือรูปแบบให้เราเลือกใช้งานจะเป็นรูปแบบสำเร็จรูปนะครับที่แอปมีมาให้เนี่ยนะครับเราก็สามารถเลือกใช้ได้เลยในส่วนนี้เราสามารถปรับแต่งได้เองนะครับเขาก็จะมี
คำสั่งให้เราไปปรับแต่งสีได้ตามต้องการได้ด้านในนะครับในแต่ละซีนต่างๆนะครับเมนูถัดไปครับก็จะเป็นมิวสิกนะครับก็จะเปลี่ยนสีตามจังหวะของเสียงดนตรีนะครับเดี๋ยวผมจะลองให้เพื่อนๆได้ดูเป็นตัวอย่างครับตอนนี้นะครับเราอยู่ในเมนูมิวสิกนะครับเราก็แตะที่สตาร์ทนะครับตัวแอปก็จะฟังเสียงที่เราเปิดหรือว่าเพลงที่เราเปิดอยู่ผ่านไมโครโฟนของโทรศัพท์นะครับก็จะเป็นการกระพริบตามเสียงจังหวะดนตรีไปประมาณนี้ซึ่งแสงไฟนะครับแสงที่ตัวโคมกับแสงที่แสดงที่หน้าแอปนี่ก็จะเป็นสีเดียวกันด้วยนะครับโอเคประมาณนี้ครับยังไม่หมดแค่นี้นะครับยังมีในส่วนของ more option นะครับเมื่อเราแตะไปยังมีเมนูย่อยให้เราเลือกใช้งานนะครับเมนูด้านบนสุดก็คือ plan ครับอันนี้ก็จะมีหมวดหมู่ย่อยอีกนะครับก็คือมี cycle time ปรับเป็นประมาณว่ารอบการทำงานนะครับถ้าเราเลือกอีก option คือ sleep plan ตั้งช่วงเวลาที่จะให้ปิดการทำงานของโคมไฟนั่นเองนะครับก็จะมี time out ให้เราตั้งค่าด้วยนะครับว่าให้นับ time out กี่นาทีแล้วก็ปิดโคมถัดไปครับ wake up plan ก็จะเป็นการตั้งเวลาเปิดนั่นเองนะครับก็คือจะเปิดในช่วงเวลาไหนวันไหนบ้างประมาณนี้นะครับฟังก์ชันต่อไปก็คือการสร้างตารางการทำงานนะครับในส่วนนี้แตะเข้าไปก็ให้เรากำหนดเวลานะครับแล้วก็กำหนดวันกำหนดให้มีการแจ้งเตือนนะครับแล้วก็ให้ตั้งค่าว่าจะเปิดหรือปิดนะครับถัดไปก็จะเป็นเรื่องของ timer ครับตั้งเวลาก็จะเป็นการตั้งเวลาปิดนั่นเองนะครับเมนูต่อไปครับ rhythm แต่เข้าไปด้านในครับใช้ชื่อว่า biorhythm ลองเปิดฟังก์ชันดูครับตรงนี้ก็จะเป็นการเหมือนกับว่าให้เราตั้งค่าการทำงานแต่ละช่วงเวลาแตกต่างกันไปนะครับเนี่ยตอนนี้ไฟถูกเปลี่ยนสีหรือว่าเปลี่ยนความสว่างไปแล้วนะครับก็คือมันจะเข้าเงื่อนไขที่แอปพลิเคชันเขากำหนดไว้นะครับตรงนี้มันจะมีเป็นช่วงเวลากำหนดไว้ครับช่วง wake up ก็คือช่วงเวลาตื่นนอนเนี่ยให้เป็นแสงแบบไหนนะครับความสว่างกี่เปอร์เซ็นต์แล้วก็ช่วง sunlight ความสว่าง 100% night light อยู่ที่ 5% ก็จะเป็นตามช่วงเวลาที่เรากำหนดไว้นะครับว่าช่วงกี่โมงให้เป็นแสงแบบไหนความสว่างกี่เปอร์เซ็นต์ตรงนี้เราก็สามารถปรับเปลี่ยนได้ครับเราสามารถย้ายช่วงเวลาได้นะครับกำหนดช่วงเวลาเองได้ว่ากี่โมงนะครับให้อยู่ในหมวดหมู่อะไรมันก็จะเป็นไปตามที่เราตั้งค่าไว้นะครับแล้วก็ในส่วนนี้เราก็เข้าไปตั้งค่าได้นะครับในแต่ละช่วงเวลาเนี่ยให้เป็นโทนแสงหรือว่าสีแบบไหนเราก็สามารถกำหนดได้ครับหรือว่าเราจะรีเซ็ตให้กลับเป็นค่าตามที่ค่ามาตรฐานก็ได้ครับฟังก์ชันสุดท้ายครับ power on behavior อันนี้ก็เหมือนกับว่าเราเอาไว้ตั้งค่าเริ่มต้นหรือว่าจดจำค่าล่าสุดของโคมไฟนะครับกรณีที่เราเอาไปติดตั้งเนี่ยอาจจะติดตั้งร่วมกับสวิตช์หรือว่ากรณีที่อาจจะเกิดไฟดับเราสามารถกำหนดค่าเริ่มต้นหลังจากที่ไฟกลับมาติดหรือว่าหลังจากที่เราเปิดสวิตช์อีกครั้งหนึ่งซึ่งก็จะมีออปชันให้เราเลือกครับออปชันแรกก็คือ default ครับสมมุติว่าถ้าเราติดตั้งร่วมกับสวิตช์แล้วเราปิดสวิตช์ไฟเมื่อเราเปิดสวิตช์ไฟอีกครั้งหนึ่งก็จะกลับมาเป็นค่าเริ่มต้นนะครับเดี๋ยวผมจะลองปรับไฟปรับไปเป็นสมมติว่าผมปรับเป็นแสงสีออกสีน้ำเงินแบบนี้ไว้นะครับแล้วก็ไปตั้งค่าเป็น restore memory จากนั้นเราปิดสวิตช์เมื่อเราเปิดสวิตช์อีกครั้งหนึ่งโคมไฟก็จะติดขึ้นมาเป็นแสงหรือว่าสถานะล่าสุดที่เราเปิดไว้ก่อนหน้านี้นะครับก็คือเข้าเงื่อนไขทั้งกรณีที่ไฟดับหรือว่าเราอาจจะเปิดสวิตช์ภายนอกที่เราต่อคุมไว้นั่นเองครับฟังก์ชันสุดท้ายก็คือ Customize ครับตรงนี้เราก็สามารถกำหนดเองได้ครับว่าจะให้โคมไฟหลังจากที่เราเปิดสวิตช์ขึ้นมาเนี่ยหรือว่าไฟกลับมาติดแล้วเนี่ยให้อยู่ในความสว่างหรือว่าสีแบบไหนลักษณะแบบไหนนะครับอันนี้เราก็สามารถเข้ามากำหนดในส่วนนี้ได้นั่นเองครับแล้วก็มาถึงส่วนล่างสุดนะครับ on off gradient ตรงนี้ก็เอาไว้สำหรับเราตั้งค่าเวลาเราจะปิดหรือว่าเปิดไฟเนี่ยถ้าเราต้องการให้มันค่อย
ดับลงนะครับหรือว่าค่อยๆสว่างขึ้นนะครับก็คือเรามาปรับตั้งค่าในส่วนนี้นะครับคือค่ามาตรฐานเนี่ยตั้งไว้ที่1เวลาเราปิดไฟนะครับมันก็จะเป็นการปิดสั่งปิดปุ๊บก็ปิดเลยครับเปิดปุ๊บก็จะเปิดขึ้นมาเลยถ้าเกิดว่าเราต้องการให้มันค่อยๆเปิดค่อยๆสว่างขึ้นหรือว่าค่อยๆหลีแล้วก็ดับลงไปอย่างเงี้ยนะครับก็ให้เราไปตั้งค่าที่เมนู on off gradient ตรงนี้นะครับตรงนี้เราก็สามารถกำหนดเป็นตัวเลขได้เลยครับก็คือสูงสุดได้ถึง60นะครับผมจะลองตั้งไว้ที่15ครับอันนี้คือเวลาเปิดนะครับแล้วก็เวลาปิดก็15เหมือนกันเดี๋ยวลองปิดดูครับสั่งปิดแล้วไฟก็ยังติดอยู่นะครับเราก็จะค่อยๆหลีลงหลีลงแล้วก็จะดับไปเวลาเปิดก็เหมือนกันครับพอเปิดปุ๊บเนี่ยก็จะค่อยๆสว่างขึ้นอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับเราจะปรับเวลานะครับว่าจะให้มันหน่วงขนาดไหนนะครับช้าเร็วก็อยู่ที่เราตั้งค่านะครับรองรับการทำงานร่วมกับ Google Home ครับแล้วก็รองรับการสั่งงานด้วยเสียงเดี๋ยวผมจะลองสั่งงานด้วยเสียงผ่าน Google Assistant นะครับ Google ปิดซาลาเปารับทราบกำลังปิดซาลาเปา Google เปิดซาลาเปาได้เลยกำลังเปิดซาลาเปา Google เปลี่ยนซาลาเปาเป็นสีแดงได้เลยกำลังเปลี่ยนซาลาเปาเป็นสีแดง มาดูการทำงานกับ Apple HomeKit กันบ้างครับตอนนี้แอดเข้ามาใน HomeKit เรียบร้อยก็คือผ่านทาง Semi Smart HomeKit Zigbee Hub นะครับเมื่อเข้ามาแล้วเราเข้าไปดูรายละเอียดครับก็สามารถปรับตั้งค่าได้เลยครับเปลี่ยนสีเปลี่ยนอะไรได้เหมือนกันสั่งปิดสั่งเปิดก็สามารถทำได้ครับก็จะมีการดิมตามที่เราตั้งค่าไว้นะครับแบบนี้สำหรับการสั่งงานด้วยเสียงนะครับก็สามารถสั่งงานด้วยเสียงด้วย Siri ได้เช่นกันนะครับเดี๋ยวมาทดสอบกันครับปิดซาลาเปาโอเคซาลาเปาปิดแล้ว เปิดซาลาเปาเป็นสีแดงโอเคซาลาเปาสีเขียวเรียบร้อยโอเคประมาณนี้นะครับก็สามารถทำงานได้ไม่มีปัญหาใดๆครับสุดท้ายก็จะเป็นการเปรียบเทียบเกี่ยวกับระดับความสว่างที่ได้จากโคมนะครับตอนนี้ผมเปิดไฟดาวไลท์ปกตินะครับ4ดวงที่ใช้อยู่ในห้องก็คือดวงละ9วัตต์รวมแล้วก็ประมาณ36วัตต์เดี๋ยวจะเปรียบเทียบกับโคมเซมิสมาร์ทนะครับที่ให้พลังงาน24วัตต์เนี่ยความสว่างที่ได้เนี่ยจะแตกต่างกันขนาดไหนครับผมจะเปิดโคมก่อนนะครับแล้วก็จะปิดไฟดาวไลท์โอเคตอนนี้แสงเนี่ยจะอยู่ในโทนวอร์มไลท์นะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็นแสงขาวนะครับอันนี้คือสว่างสุดละความสว่างก็ 100% พอจะได้ความสว่างประมาณนี้ครับซึ่งต้องบอกก่อนว่าตำแหน่งที่ผมเอาโคมไปติดเนี่ยมันไม่ใช่ตำแหน่งที่ควรจะเป็นนะครับผมไปแขวนไว้ที่ผนังนะครับดังนั้นความสว่างมันก็อาจจะไม่ใช่ความสว่างที่แท้จริงนะครับซึ่งค่าพลังงานที่อ่านได้จากมิเตอร์ที่ผมไปทำปลั๊กเสียบไว้เนี่ยมันขึ้นมาประมาณ19วัตต์นะครับไม่ถึง20วัตต์นั้นมันก็อาจจะไม่ได้ตามสเปคที่ผู้ผลิตเขาแจ้งไว้ที่24วัตต์แต่ผมจะลองปรับในส่วนของซีนครับนี่คือซีนต่างๆอันนี้คือค่าสำเร็จรูปที่แอปมีให้ถามว่าเพียงพอไหมผมก็ถือว่าเพียงพอต่อการใช้งานนะครับเราก็สามารถปรับเปลี่ยนตามความต้องการได้แล้วก็สามารถทำงานได้นะครับถ้าเปิดไฟระดับนี้ผมก็ทำงานได้ไม่มีปัญหาอะไรครับถือว่าเพียงพอต่อการใช้งานถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ iPoshop DIY ด้วยนะครับถ้ามีข้อมูลส่วนไหนผิดพลาดต้องขออภัยแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ